50%, 60%, 70% pay for parking. วันกอปลายังไม่ตายเลยติดกันอ่ะแม่มันติดกันอ่ะมันติดกันอ่ะแม่พี่อ่ะบีบไม่ได้แป๊บนึงยายใส่มาได้ไหมแป๊บนึงแม่ยังทำไม่เป็นไม่ได้ตอนนี้สมองจะแตก